ใครยังไม่เคยกินครับกุ้งกรอบหม่าล่าสไปซี่นะครับถือว่าพลาดเลยครับวันนี้มาแนะนำกุ้งกรอบหม่าล่าสไปซี่นี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนครับขอบอกเลยว่าเปิดออกมากลิ่นหอมของหม่าล่าแล้วก็สไปซี่แล้วก็ตัวกุ้งนะครับคลุกเคล้าซอสหม่าล่าสไปซี่ได้อย่างเข้มข้นมากๆนะครับกินเปล่าๆกินกับอาหารกินเป็นกับแก้มได้หมดครับถ้าเพื่อนคนไหนมองหาหรือว่ายังไม่เคยกินครับต้องรีบกดสั่งในตะกร้าครับแค่ 2ใบแดงมีทอนกับทุกคนและแบบเก็บปลายทางทั่วประเทศครับแล้วยังมีเป็นปูเป็นกั้งอีกด้วยนะครับที่ขนาด250 กรัมนะครับรีบกดสั่งเอาไปกินกันเลย